สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาพบกับช่องทราวันนะคะก็ไม่ค่อยได้เปลี่ยนชื่อช่อง
ล่าคิวนะคะจะเอาไปไว้ที่ห้องน้ำไม่ใช่ฉันก็บรรเทาทุกข์ได้ไม่ใช่